วันนี้วันดีวันที่21ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาภตลอดกาลและนานสัพพสิทธิภวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทอญ